งคลที่เหมาะสำหรับปลูกคนราศีกุมนะคะ ก็เกิดตั้งแต่ 16 กุมภาพันธ์ถึง 15 มีนาคม ก็จะมีดอกเข็มแล้วก็เฟื่องฟ้า ดอกเข็มนี่ก็หมายถึงสติปัญญา มีความเฉลียวฉลาด ก่อนจะนิยมเอาดอกเข็มไปไหว้ครูกันนะคะ เฟื่องฟ้าก็หมายถึงว่าความมีชีวิตที่ยืนยาวรุ่งเรืองความมั่งคั่งนะคะทำให้สดใสเบิกบานก้าวหน้าในชีวิตชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าเฟื่องฟ้าก็คือเฟื่องฟูมีตำแหน่งหน้าที่การงานดีๆเหมาะสำหรับคนราศีกุมมากๆเลยค่ะทั้งเฟื่องฟ้าทั้งดอกเข็มนะคะอันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่สำหรับคนราศีกุมที่น่าปลูกไม่ใช่ทั้งหมดนะคะเพราะว่าจะมีอันอื่นด้วยแต่อันนี้ก็คือเอามาบางส่วนที่ว่าเห็นว่ามันปลูกง่ายๆแล้วก็สวยงามขึ้นไม่ยากค่ะเฟื่องฟ้ามีหลายสีนะคะมีสีอันนี้เป็นสีชมพูสีสวยสดใสเลยก็จะมีสีเหลืองสีชมพูอ่อนมีหลายสีค่ะแล้วก็รุ่นใหม่ๆก็จะเป็นดอกเล็กๆน่ารักเป็นพุ่มๆอันนั้นก็สวยนะคะอย่างที่บอกนะคะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งเหมาะสำหรับคนราศีกุมนะคะที่จะไปหามาปลูกได้ง่ายๆเพราะว่าเฟื่องฟ้าและดอกเข็มเนี่ยไม่ต้องดูแลมากเลยค่ะปลูกไว้หน้าบ้านเป็นที่กลางแจ้งก็สามารถจะทนทานอยู่ได้เลยขอบคุณที่แวะเข้ามารับชมนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ